สวัสดีครับประจำช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566ด่วนหนักแน่ 15-17 กุมภาพันธ์นี้เข้าถล่มทั่วไทยสวัสดีครับท่านผู้ชมยังคงต้องติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดต้องจับตาพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยซึ่งหากพ่อแม่พี่ป้าน้าอาท่านไหนที่ติดตามข่าวสารจากแอดมินนะครับก็จะทราบดีว่าแอดมินได้แจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปเมื่อตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีในเรื่องของพายุฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ทั่วไทยลักษณะสภาพอากาศตั้งแต่วันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์จนถึงวันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์จะเป็นเช่นไรนั้นซึ่งแอดมินจะพาพ่อแม่พี่ป้าน้าอาทางบ้านไปปักหมุดตรวจสอบดูปริมาณของฝนในแต่ละวันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรแล้วก็ลักษณะสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นตามที่แอดมินได้บอกตั้งแต่ช่วงวันที่ 15-17 กุมภาพันธ์นี้ให้พ่อแม่พี่น้องจับตานั้นในเรื่องของพายุฝนตกฟ้าคะนองหรือว่าพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับลักษณะสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรต่อไปนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับช่องรุดสิทธิคนจนคลิปนี้ครับฝากกดติดตามถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับเริ่มต้นกันที่ช่วงเวลาแรกครับ 15 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าความกดอากาศต่ำเนื่องจากว่าความร้อนที่ปกคลุมในประเทศไทยทางตอนบนประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้แล้วก็อ่าวไทยเข้ามาปกคลุมทางภาคอีสานทางตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครรวมถึงภาคตะวันออกและปริมณฑลนะครับลักษณะเช่นนี้ยังคงทำให้ประเทศไทยตอนบนคือเหนืออีสานกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนกับจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในช่วงตอนกลางวันกับจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่แต่เน้นย้ำเป็นปริมาณฝนที่ค่อนข้างเล็กน้อยแล้วก็ค่อนข้างเบาบางตกลักษณะกระจายตัวนะครับทางภาคอีสานทางตอนล่างแล้วก็ทางภาคกลางภาคตะวันออกสำหรับทางภาคใต้ยังคงได้รับมรสุมจากทางด้านทิศตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมทางอ่าวไทยพัดผ่านทางภาคใต้แล้วลงสู่ทะเลอันดามันส่งผลทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องตลอดช่วงทีนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมมาดูในเรื่องของลมกันบ้างนะครับสูงจากระดับน้ำทะเลขึ้นไป5กิโลครึ่งนะครับแล้วรันโมเดลต่อไปนะครับไปช่วงเวลา 8 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าลมระดับชั้นบนนี้ก็คือลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่พัดนำความเย็นจากเทือกเขาที่รับสูงจากทิเบตนะครับหรือว่าหิมาลัยนั่นเองนะครับแล้วก็พัดผ่านประเทศเมียนมาเข้ามาปกคลุมยังบริเวณทางภาคเหนือทางตอนบนนะครับทำให้ภาคเหนือยังคงสามารถมีอากาศเย็นถึงค่อนข้างไปทางหนาวได้ในช่วงตอนเช้าโดยหากกลับมาดูในเรื่องของความกดอากาศสูงนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าปื้นที่เป็นสีน้ำตาลก็คือปื้นที่แสดงถึงความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่เข้ามาปกคลุมนะครับก็จะเข้ามาปกคลุมทางบริเวณไหนบ้างครับท่านผู้ชมสังเกตเอาเลยนะครับก็ปกคลุมตั้งแต่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับอาจจะเยื้องไปถึงจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดตากนั่นเองท่านผู้ชมบางท่านดูแล้วก็ยังงงๆว่าทำไมแบบจำลองถึงให้ปื้นสีน้ำตาลมาอยู่ในฝั่งของตะวันตกนะครับทำไมไม่อยู่ทางตอนบนของภาคเหนือนะครับก็มีที่มาที่ไปนะครับแต่หากจะให้อธิบายก็คงจะยืดเยื้อนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราจะเล่นโมเดลต่อไปเลยนะครับไปต่อในช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่ากลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับลักษณะสภาพอากาศแล้วก็ลักษณะของฝนตกกระจายตัวก็ไม่ต่างอะไรจากวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเกิดอะไรกันขึ้นนะครับก็เนื่องมาจากความกดอากาศต่ำหรือว่าความร้อนนะครับยังคงปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนอยู่นั่นก็คือทางภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกโดยเฉพาะในช่วงตอนกลางวันนะครับในขณะที่มาดูในเรื่องของลมระดับฐานเมฆนะครับท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับลมที่พัดผ่านในประเทศไทยจะมาด้วยกันอยู่2ทิศทางก็คือลมจากทางด้านทิศตะวันออกและลมจากทางด้านทิศตะวันตกนั่นเองนะครับโดยทางประเทศไทยตอนบนในช่วง
ตอนเย็นของวันอาทิตย์ที่12กุมภาพันธ์นะครับทางประเทศไทยตอนบนอย่างเช่นเหนืออีสานกลางแล้วก็ทางตะวันออกทางตอนบนนะครับจะมีมรสุมจากทางด้านทิศตะวันตกค่อนๆไปทางเฉียงใต้เล็กน้อยจะพัดนำความชื้นครับเข้ามาปกคลุมพัดผ่านเมียนมาเข้ามาปกคลุมทางภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกส่งผลทำให้จะมีฝนตกเกิดขึ้นนะครับแต่ค่อนข้างเบาบางแล้วก็เล็กน้อยสำหรับทางด้านของภาคใต้นะครับมรสุมจะมาจากทางด้านทิศตะวันออกนะครับพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ครับเข้ามาปกคลุมทางอ่าวไทยพัดผ่านทางภาคใต้แล้วลงสู่ทะเลอันดามันจากนั้นกลับมาดูในเรื่องของความกดอากาศสูงแล้วเล่นโมเดลต่อไปช่วงเวลา 8 นาฬิกาของวันจันทร์ที่13กุมภาพันธ์ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าเส้นไอโซบาที่ 1,012 ก็ยังคงพาดผ่านในประเทศไทยเส้นไอโซบา 1,012 มันคืออะไรมันก็คือเส้นของริมของความเย็นที่แผ่มาจากประเทศจีนนะครับลักษณะท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นเลยว่ากระจายตัวจะค่อนข้างห่างนะครับฉะนั้นนะครับลักษณะของอากาศในประเทศไทยก็จะมีอากาศเย็นแบบอ่อนๆกระจายตัวในช่วงเช้าได้นะครับในช่วงเวลา 8 นาฬิกาที่เราดูกันอยู่นั่นเองนะครับกลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศแล้วเลื่อนเวลาดูต่อไปช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันจันทร์ที่13กุมภาพันธ์ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าปริมาณความชื้นหรือว่าปื้นที่เป็นสีฟ้าก็ปกคลุมแถวไหนครับแถวบริเวณอีสานตอนล่างอย่างเช่นจังหวัดนครราชสีมานะครับภาคตะวันออกก็ได้แก่บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนั่นเองนะครับสำหรับภาคใต้นะครับลักษณะของฝนตกกระจายตัวได้ตลอดช่วงนั่นเองกลับมาดูในเรื่องของความเย็นนะครับหรือก็คือความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับสังเกตปื้นที่เป็นสีน้ำตาลให้ดีๆนะครับยิ่งมีสีน้ำตาลเข้มและค่อนข้างแก่เท่าไหร่นะครับหมายถึงว่าความเย็นก็มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับแอดมินจะรันเวลาดูนะครับไปต่อช่วงเวลา 10 นาฬิกาของวันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าตลอดระยะเวลาทางที่ผ่านมานะครับเป็นไงครับปื้นสีน้ำตาลนะครับดันลงมาพัดผ่านทางเวียดนามนะครับเข้าสปป.ลาวนะครับจากนั้นก็พัดผ่านทางภาคเหนือตอนบนนะครับสังเกตได้จากเส้นไอโซบาที่ 1,014 นะครับซึ่งในคลิปนี้ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาแรกเลยที่เส้นไอโซบาที่ 1,014 นะครับลงมาแตะบริเวณประเทศไทยบ้านเราได้นะครับลงมาแตะภาคเหนือทางตอนบนแล้วก็ทางภาคอีสานตอนบนแถวจังหวัดหนองคายหรือว่าบึงกาฬด้วยลักษณะอากาศอย่างนี้ก็ชัดเจนนะครับสัญญาณอากาศเปลี่ยนอีกแล้วนะครับฉะนั้นพ่อแม่พี่ป้าน้าอาทางบ้านท่านไหนที่เป็นโรคภูมิแพ้โดยเป็นภูมิแพ้อากาศก็ให้เตรียมตัวรับมือนะครับเพราะว่ามวลอากาศเย็นหรือว่าความกดอากาศสูงนะครับส่งสัญญาณมาแล้วนะครับว่าจะเริ่มแผ่ลงมาตั้งแต่ช่วงเช้าของวันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนั่นเองและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราจะกลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับแล้วจะเล่นเวลาต่อไปเรื่อยๆนะครับจนถึงช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์ท่านผู้ชมสังเกตเห็นอะไรทางภาคอีสานไหมครับภาคกลางภาคตะวันออกและก็ทางภาคใต้ก็คือปื้นที่เป็นสีฟ้าหมายถึงว่าปริมาณของกลุ่มฝนเริ่มขยายตัวมากขึ้นนะครับทำไมถึงขยายตัวมากขึ้นนะครับสังเกตได้จากไหนสังเกตได้จากบริเวณทางเวียดนามนะครับทางลาวนะครับจากก่อนหน้านี้ที่เราเลื่อนเวลาดูมาเรื่อยๆนะครับยังไม่มีปริมาณของกลุ่มฝนนะครับปกคลุมทั้ง2ประเทศนี้เลยนะครับแต่ในช่วงวันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ตามที่แบบจำลองให้เริ่มส่งสัญญาณเตือนว่าเริ่มมีปริมาณของกลุ่มฝนนะครับเข้ามาปกคลุมแล้วนั่นก็หมายถึงว่ากลุ่มฝนเริ่มขยายตัวเนื่องจากอะไรก็เนื่องจากว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับความเย็นหรือความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่แผ่ลงมานั่นเองในขณะที่ประเทศไทยยังคงมีความร้อนนะครับโดยเฉพาะในช่วงตอนกลางวันหรือว่าความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมในประเทศไทยตอนบนอยู่ก็คือเลยครับเหนืออีสานกลางตะวันออกนั่นเองนะครับก็จะทำให้2มวลอากาศนี้ระหว่างร้อนกับเย็นมาเจอกันก็จะเกิดอะไรขึ้นครับแนวปะทะอากาศก็จะเกิดเป็นพายุฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและก็ช่วงวันที่15 ถึง 17นะครับระวังในเรื่องของลูกเห็บอาจมีเซอร์ไพรส์นะครับลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่ด้วยขอเน้นย้ำนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคเหนือแล้วก็ทางภาคอีสานทางตอนบนๆนะครับพื้นที่ไหนที่เคยมีประวัติว่าลูกเห็บชอบตกนะครับในช่วงวันที่15แล้วก็17ขอให้ติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องทรัพย์สินอันไหนที่สามารถเกิดความเสียหายได้ก็ขอให้หาวิธีป้องกันนะครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับแอดมินจะเล่นเวลาดูต่อไปนะครับเน้นย้ำพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางจับตาช่วงเวลานี้ให้ดีๆนะครับแอดมินจะไปต่อช่วงเวลา 4 นาฬิกาของวันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นอะไรไหมครับทางบริเวณภาคกลางภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกแล้วก็แถวบริเวณกัมพูชาเป็นส่วนใหญ่เลยแล้วก็ทางเวียดนามทางตอนกลางนั่นก็คือปริมาณของฝนตกเล็กน้อยจนถึงฝนตกปานกลางและมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นเนื่องจากอะไรก็แนวปะทะอากาศอย่างที่แอดมินได้บอกไว้นะครับว่ามวลอากาศเย็นลงมาแล้วตั้งแต่วันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับก็คือพายุฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนั่นเองฉะนั้นก็ชัดเจนอีกหนึ่งช่วงเวลานะครับในช่วงเวลารุ่งเช้าของวันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์พี่น้องชาวสวนยางที่อยู่แถวบริเวณอีสานตอนล่างภาคกลางในฝั่งของตะวันออกแล้วก็ทางภาคตะวันออกให้ระวังในเรื่องของฝนตกฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นนะครับเตรียมน้ำกรดกันให้พร้อมด้วยใครที่จะออกมากรีดยางเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูต่อครับช่วงเวลา 7 นาฬิกาโอ้โหปริมาณของกลุ่มฝนก็ยังไม่ลดละเลยนะครับยังมีปริมาณของฝนตกหนักอยู่เลยนะครับไปต่อ 10 นาฬิกา13 นาฬิกาและ 16 นาฬิกาสรุปนะครับทั้งวันนี้วันพุธนะครับมีหลายพื้นที่ที่เสี่ยงฝนตกแล้วก็ฝนตกหนักถึงหนักมากตามแต่ละช่วงเวลาก็กลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวไปปกคลุมแล้วก็ตกไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับเกิดอะไรขึ้นก็ตามอย่างที่แอดมินได้แจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าช่วงตั้งแต่ 14 จนถึง 17 กุมภาพันธ์ 2566 บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจะกลับมามีกำลังค่อนข้างแรงนะครับซึ่งจะเป็นระลอกใหม่จะแผ่จากประเทศจีนครับจะลงมาปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนคือเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงทางทะเลจีนใต้ครับในขณะที่ในประเทศไทยทางตอนบนนะครับมีอากาศร้อนเนี่ยสะสมประกอบกับมีลมจากทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้แล้วก็อ่าวไทยครับเข้ามาปกคลุมทางไหนครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอีสานล่างนั่นเองภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกก็จะมีกำลังแรงขึ้นในขณะที่ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยทางตอนบนจะมีพายุฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในระยะแรกๆโดยจะมีฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็บวกลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางแห่งเน้นย้ำว่ารอบนี้บวกลูกเห็บตกเข้าไปด้วยในบางพื้นที่นะครับหลังจากนั้นทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงค่อนข้างหนาวเพิ่มขึ้นก็คืออุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสส่วนทางด้านของภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสสำหรับลมจากทางด้านทิศตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมบริเวณทางอ่าวไทยภาคใต้และก็ทะเลอันดามันยังคงมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องจึงทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนเพิ่มขึ้นโดยส่วนคลื่นลมทางบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2 เมตรเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ครั้งในคลิปถัดไปนะครับหากท่านใดฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศกับแอดมินช่องรุทสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ